ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับมาที่นี่เพื่อมาสำรวจอินไซต์มาดูตลาดที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วก็ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอินโดนีเซียตอนนี้ในเวทีโลกครับถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองมากๆเพราะว่าอินโดนีเซียมีประชากรเกือบ300 ล้านคนเป็นประมาณ 40% ของอาเซียนทั้งหมดเขาเป็นประเทศหมู่เกาะ 17,500 กับอีก8เกาะแต่เท่านั้นไม่พอเกาะนี้มันดันมาอยู่บน Ring of Fire โดยเฉพาะในยุคดิจิตอลแบบนี้ยุคไฮเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเราต้องการอย่างเช่นนิกเกิลดีบุกทองแดงเหล่านี้อยู่ตรงนี้หมด Indonesia can rise in their economic prowess in the global stage. We think that Indonesia can be a top 4 economy in the world in the next 20 years. But we already have a plan actually. This is a national plan. เกาะเขามีเป็น 3,000 เกาะประเทศเขาใหญ่มากเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าโอ้ประชากรเยอะใช่ไหมว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆด่านทดสอบนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อเวลาเราผ่านด่านนั้นได้นะครับมันมีรีวอร์ดกลับมาที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสมหาศาลครับมาดูว่าผู้ประกอบการไทยจะสามารถมาบุกพื้นที่แห่งนี้ได้มากน้อยแค่ไหนผมมาสำรวจพื้นที่แห่งนี้เพื่อเอาเรื่องราวต่างๆเอาข้อมูลอินไซต์ไปบอกเล่าให้กับทุกคนที่สนใจอยากจะขยายธุรกิจในประเทศอินโดนีเซียอร่อยมากโอ้นี่ดูคน ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือตึกรามบ้านช่องมันสูงตระการตามากถนนหนทางเหมือนอยู่สิงคโปร์แล้วก็บริเวณอาณาเขตตลอดเส้นทางโดยเฉพาะเส้นที่เป็นพวก CBD นะเป็น Central Business District เนี่ยมันสูงล้าฟ้าจริงๆภาพความเป็น Metropolis นะครับภาพความเป็น Civilization อันเนี้ยเซอร์ไพรส์มากๆแต่สิ่งที่คิดว่าอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าหนักกว่าที่คิดแฮะก็คือรถติดฮะคือรถติดมากนะฮะแล้วก็ถนนของเขาเนี่ยแม้ว่าจะใหญ่แค่ไหนรถก็ยังติดอยู่ดีถือว่าติดน้อยนะถือว่าติดน้อยเมื่อก่อนเคยไปฝึกงานที่สถานทูตแบบนั่งรถประมาณ 8 กิโลอ่ะ40 นาทียิ่งถ้านั่งรถบัสเนี่ย2 ชั่วโมงต้องมี2 ชั่วโมงต้องมียิ่งมาจากนอกเมืองเนี่ยโอ้โหรถไฟเที่ยวแรกก็เต็มแล้วก็ที่นี่ถึงขั้นมีธรรมเนียมเลยนะครับว่าอนุญาตให้เลทได้เวลามีการประชุมกันเพราะว่ารถมันติดจริงๆแล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขากำลังพยายามแก้ปัญหาอยู่ครับนี่คือตรงนี้มันคืออะไรตลาดเหรอพอวันอาทิตย์เขาจะขายของนี่เฉพาะวันอาทิตย์ใช่อีกสิ่งหนึ่งที่คาดไว้อยู่แล้วว่าจะเจอแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยประหลาดใจจะเรียกว่าเป็นชุมชนแออัดก็ได้เนาะเป็นชีวิตจริงของชาวอินโดนีเซียเพราะว่าผมทราบอยู่แล้วว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงคือคนรวยไปเลยแต่ว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็คาดไปแล้วว่าประเทศน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อันนึงที่ก็คิดไว้แล้วว่าจะเจอแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกันก็คือลูกเด็กเล็กแดงเยอะมากคือไปที่ไหนเนี่ยไม่มีที่ไหนที่มันไม่มีเด็กอ่ะผมอยู่ตรงย่านที่เรียกว่าฮาอีนะครับเป็นย่านที่มีโรงแรมแล้วก็มีช้อปปิ้งเซ็นเตอร์อยู่มากมายนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ช่วงเช้าเขามีคาร์ฟรีเดย์ทำให้ถนนที่เราดูอยู่ตรงนี้โล่งหมดเลยฮะถ้าเป็นวันธรรมดาทั่วไปรถติดมากครับเต็มเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เขาเปิดโอกาสให้คนลงมาเดินท้องถนนคนก็เลยมาพักผ่อนกัน Thank you hope you have a good time เอาอีกแล้วเรา
ไปไหนแล้วก็ถ่ายทอดซิกเก็ตซอสเลยไปตรงนี้นิดนึงจะเห็นเป็นวงเวียนครับ นี่คือวงเวียนที่เป็นอนุสาวรีย์ที่เขาเปิดใช้ในช่วงปี 1962 เพื่อเป็นการต้อนรับชาวต่างชาติ แล้วก็กิจกรรมหกรรมกีฬาของอาเซียนนั่นเองอยากให้คุณชาติช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับทำอะไรอยู่ที่กรุงศรีบ้างครับ เลยครับก็ผมชื่อสืบสิทธิ์สารติศาสตร์นะครับชื่อเล่นชื่อชาร์ตครับก็หลักๆก็คือดูแลในเรื่องของbusiness matching แล้วก็การช่วยเหลือลูกค้าขยายธุรกิจไปในต่างประเทศนะครับในอินโดนีเซียนะครับเรามีฟุตปรินต์อยู่ประมาณ 2-3 แห่งนะครับอย่างแรกก็คือเรามีแบงก์โลคอลของอินโดนีเซียนะครับชื่อแบงก์ดานามอนนะครับคนอินโดนีเซียจะรู้จักกันในคำว่าเป็นแบงก์สีส้มนะครับซึ่งบริษัทแม่เรา Mitsubishi UFJ ก็ถือหุ้นอยู่ 90 กว่า%ซึ่งเราอยู่ที่ตึกสำนักงาน ตึกนี้เลยครับ วันนี้ ใช่เลยครับ ทีนี้เราอยู่ที่จาการ์ตาครับซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคุณชาร์ตเองเนี่ยได้เห็นประเทศอื่นๆด้วยในภูมิภาคแห่งนี้นะครับความแตกต่างของอินโดนีเซียหรือว่าจาการ์ตาคืออะไรครับทำไมถึงน่าสนใจพอเราพูดถึงอินโดนีเซียนะครับทุกคนก็จะมองในฐานะที่เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าอินโดนีเซียมีประชากรเกือบ300 ล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นประมาณ 40% ของอาเซียนทั้งหมดที่มีอยู่เกือบ700 ล้านคนใช่ไหมครับแต่จริงๆภายใต้การมีประชากรเยอะมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่อนข้างเยอะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณชาร์ตครับตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางจาการ์ตาก็จริงๆตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเซ็นเตอร์หลักๆของจาการ์ตานะครับเราจะเห็นว่ามีโรงแรม5 ดาวใหญ่ๆนะครับทุก4 มุมก็คือเป็นเหมือนกับวงเวียนที่แสดงออกถึงความเป็นเมืองใหญ่ของจาการ์ตาเราจะเห็นว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ในเซาท์อีสต์เอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับที่กำลังมีปัญหาเรื่องของประชากรค่อยๆเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกลับกันมาที่อินโดนีเซียตอนนี้ประชากรเขายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมติเป็นที่เมืองไทยเนี่ยครับผู้หญิง1 คนเนี่ยครับมีลูกประมาณ1 จุดนิดๆคนนะครับในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้หญิง1 คนจะมีลูกประมาณ2 จุดนิดๆนะครับก็เกือบ2 เท่าของคนไทยเวลาเราเดินในเมืองจาการ์ตาเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าเด็กๆเล็กๆเดินเต็มไปหมดเป็นการย้ำให้เราเห็นนะครับว่าตอนนี้ประชากรของอินโดนีเซียกำลังเติบโตขึ้นจริงๆอย่างที่เราคุยเมื่อกี้นะก็คืออินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่แค่ประชากรเยอะนะครับทรัพยากรเยอะแต่จริงๆเกาะเขาก็เยอะมากเหมือนกันปัจจุบันผมมาทำหน้าที่เป็น Executive Director นะครับผู้อำนวยการบริหารของ ASEAN Foundation หรือว่ามูลนิธิอาเซียนนะครับอินโดนีเซียเขาเป็นประเทศหมู่เกาะ 17,500 กับอีก8 เกาะนะครับมีคนอาศัยอยู่จริงๆ 6,000 กว่าเกาะแต่เท่านั้นไม่พอเกาะนี้มันดันมาอยู่ในพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดของแผ่นเปลือกโลกด้วยมันอยู่บน Ring of Fire ตั้งแต่สุมาตราชวาไปสุลาเวสีไปจนถึงปาปัวเนี่ยพื้นที่เหล่านี้มันอยู่บนแนวภูเขาไฟทั้งหมดข้อดีของการที่อยู่บนแนวภูเขาไฟก็คือลองนึกภาพดูว่าทรัพยากรที่มันอุดมสมบูรณ์ที่สุดของโลกนี้มันคือสินแร่ที่ละลายอยู่ในแมกมามันทุกครั้งที่แผ่นดินไหวทุกครั้งที่ภูเขาไฟระเบิดมันดันความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียก็จะกลายเป็นประเทศซึ่งมีแหล่งแร่แหล่งสินแร่สำคัญเยอะมากหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ5 เกาะนะครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆเขตเศรษฐกิจหลักก็จะมีสุมาตราเนี่ยครับก็มีป่าไม้เยอะนะครับเป็นปาล์มออยล์อันดับ1ของโลกนะครับสุลาเวสีที่มีนิกเกิลค่อนข้างเยอะนะครับทุกวันนี้ก็กำลังเป็นเทรนด์นะครับในการใช้นิกเกิลมาทำแบต EV ต่อมาก็จาวาหรือว่าชวานะครับที่เราอยู่กันที่นี่ก็เป็นเซ็นเตอร์เราอยู่ที่เกาะชาวาตรงนี้ใช่ครับถัดมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะมีบอร์เนียวนะครับหรือว่าภาษาอินโดเขาเรียกว่าเป็นกาลิมันตันนะครับก็เป็นเกาะที่แชร์อยู่กับบรูไนแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับแล้วก็ท้ายสุดนิวกินีนะครับที่มีเมืองปาปัวอยู่ครับมี5 เกาะใหญ่ๆอันนี้ผมว่าสิ่งที่ต้องรู้คือเขามีประชากรเยอะมากเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนอกจากนั้นก็มีความหลากหลายด้วยวัฒนธรรมต่างๆการกินความเป็นอยู่อาหารอีกประเภทหนึ่งที่ถือว่าขึ้นชื่อมากของอินโดนีเซียคือปลาดังนะครับปลาดังนี่เป็นอาหารท้องถิ่นในเกาะสุมาตรา
รูปแบบของเขาเนี่ยก็จะเป็นกับเยอะๆวางกันเต็มไปหมดเลยไม่ได้กินคนเดียวนะกินหลายคนเห็นจานนี้ทุกคนรู้เลยนาซี่โกเล็กมีแทบจะทุกพื้นที่อย่างนี้แล้วกันแล้วก็กินกันแบบแพร่หลายที่สุดนาซี่โกเล็กนะครับข้าวผัดยังไงก็อร่อยแบบคอมฟอร์ตฟู้ดอ่ะมาแล้วอันนี้คือกระโดนะฮะแต่ว่าย ำครับหรือว่าก ระโดแปลว่ายำรวม รวมใช่ครับ รวม เขาเอาเป็นผัดสดแล้วก็ผัดลวกเต้าหู้เต็มเปแล้วไข่เอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่บอกว่าเทมเป เขาเรียกถั่วเน่าอะครับ อร่อยมากอันนี้คือ เป็นนาซิกุนิงครับ กูนิงเหรอกูนิงนาซี่แปลว่าข้าว ข้าวกุนิงก็แปลว่าสีเหลืองครับเป็น สีเหลืองอ๋อยางกูนิงก็คืออย่างสีเหลือง ใช่ครับ สุดยอดอร่อยมาก ใช่ครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้เป็นกุเรียยำเป็นแกงไก่ครับ แกงไก่นี่แกงไก่อายำแปลว่าไก่นะครับมานี่ได้กินไก่เยอะมากเลยนี่เฮ้ยอร่อยมาก ใช่ครับ อร่อยมากไม่ได้อร่อยธรรมดาอร่อยมากใครชอบกินแบบกะทิข้นๆมันๆห้ามพลาดปลาดักเข้าใจในมุมคนทั่วไปแล้วครับแต่ทีนี้อยากจะลองเปลี่ยนเลนมามองในมุมนักธุรกิจบ้างตั้งหน่อยครับ ผมคิดว่าสำคัญมากต้องกลับไปดูผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการของคุณก่อนว่าคุณมีอะไร เช่น คุณอาจจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเป็น FMCG คุณอาจจะเป็นอาหารคุณอาจจะเป็นเครื่องดื่มหรือคุณอาจจะทำธุรกิจ B2B เป็นวัตถุดิบขั้นต้นที่ส่งมาที่นี่อีกทีนึงอาจจะเป็นเชนโรงแรมนะครับเชนร้านนวดนะครับเชนร้านอาหารคือหลายๆอย่างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องกลับมาสำรวจตัวเองก่อนว่าคุณมีดีอะไรคุณทำอะไรได้ดี อย่าตื่นเต้นอย่าตกใจนะธรรมชาติอยู่แล้วถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็ไม่ใช่โอกาสเดี๋ยวมีสองด้านไม่มีถูกกับผิดนะมันก็มีปัญหาและมีโอกาส อยากให้เล่าเอาไอเดียแบบนี้ก่อนก็ได้ครับว่า ตอนแรกที่คิดถึงประเทศอินโดนีเซีย ครับ ทำไมถึงนึกถึงประเทศนี้มันมีจุดเด่นอะไรในมุมมองของคุณ โอ ตั เค น ผมส่งออกกัมพูชาก่อน กัมพูชา เรา ก่อน อะไรพวกนี้มันง่ายเพราะว่าเขาดูทีวีของเราอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่าต่างประเทศอ่ะเราต้องคิดถึงประชากรเยอะๆถูกป่ะเอาหลักๆให้จีนอินโดนีเซียตอนหลังๆตอนนี้ทุกคนเริ่มคิดถึงอินเดียแล้วใช่ไหมแต่สุดท้ายผมก็เจอพาร์ทเนอร์ที่ดีที่อินโดนีเซียผมก็เลยไป ฟังดูก็เหมือนจะราบรื่นนะครับ กับ แล้วหลังจากนั้นสตอรี่มันเป็นยังไงต่อครับ มันก็ไปสตาร์ทธุรกิจใช่ไหม ครับ เราก็มองเหมือนกับที่เราทำเมืองไทย เราไม่รู้จักอินโดนีเซียจริงๆหรอกเรารู้จักตามสื่อตามข้อมูลสมมติเอารีเสิร์ชมาให้เราดูว่าตอนแรกเราก็คิดว่ายิงไปเลยทั้งประเทศโฆษณาไปใช่Nama saya Mr. Ichitan. Ini teh saya. Ichitan Green Tea Honey Lemon. Teh saya bukan teh biasa, ya kan? โฆษณาไปเสียเงินฟรีนะครับ เกาะเขามีเป็น 3,000 เกาะ ประเทศเขาใหญ่มาก เราไม่รู้เรารู้แต่ว่าโอ้ประชากรเยอะใช่ไหมแล้วเราก็โดนตั้งแต่ชุดแรกเลย มันมีปัญหาที่โปรดักต์ของเราอ่ะไม่ถูกปากทางคนอินโดนีเซีย อินโดนีเซียครับเหมือนเป็น EU ย่อมๆนะครับเพราะว่าเขามีความหลากหลายอยู่ในหมู่เกาะเหล่านั้นมากๆนะครับไม่ใช่แค่ภาษาต่างนะครับอาหารต่างความชอบของคนก็ต่างไม่ใช่แค่ในระดับเกาะในระดับภายในเกาะเองก็มีความแตกต่างเอาง่ายวันแรกที่ผมดื่มชาท้องถิ่นขวดแรกเลยผมจำได้เลยผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตผมเปิดดื่มเสร็จปุ๊บผมถุยแม่งไปเลยอ่ะ เคยเสียมารยาทมากเฮ้ยผมเข้าใจว่าชาเสียเอามาคนที่2คนที่3มันเคยรสชาติเดียวกัน มันเป็นรสชาติยังไงฮะ เขาก็มีกลิ่นของเขาอะ เหมือนน้ำกลิ่นส้ม ซึ่งเราไม่เคยคุ้นเคยเราคิดว่าเสียไงเขาก็คิดว่าหอมไง มันคนละ culture คนละ culture เลยไม่ได้ถูกนะว่าบอก ครับ ไม่ได้เหม็นจริงก็ไม่เหม็นนะมันเคยกินที่เขาดื่มแบบนี้แหละเสร็จปุ๊บผมเอารสชาติของไทยปรับนิดหน่อยเราพยายามทำแต่ว่าโอ้ไปไม่ได้ทั้งในราคาเลยคือเราทำมาแล้วราคาขายเราอะแทบจะขาดทุนเลยเพราะว่า
เขาขายเยอะต้นทุนต่ำอยู่แล้ว โอ้อย่างเช่นเขาประมาณขวดละเท่าไหร่ครับ 7 บาท 7 บาท กดใหญ่ โอ้ราคา ด้วย ค่อนข้ นะ ถูก เรา นะ ต้องขาย10 บาทหรือ12 บาท ครับ หรือจะต้องไซส์หน่อยใหญ่เราต้องขาย15 บาท ครับ ซึ่งราคามันสู้เขาไม่ได้เลย คือเราขายใบขวดหนึ่งยิ่งขายเยอะยิ่งขาดทุน แล้วโอ้โหเป็นค่าขนส่งเขาเยอะมากเลยนะถ้ายิ่งต้องข้ามเกาะเนี่ยเรายังไม่เคยไปเกาะเขาไม่ได้เกาะหนึ่งเราจะไปขายเกาะแล้วเขาแล้ว โอ้ยเกาะเขามีค่าใช้จ่ายต้องเยอะเราไม่รู้จัก ครับ มันก็เป็นอุปสรรคทั้งหมดเลย ครับ เราไปเดินดูครับอัลฟามาร์ทเชิญครับนี่ส่วนใหญ่ของที่นี่น่าจะเป็นโลเคอล ใช่ครับเราจะเห็นว่าสินค้าโลคอลเขามีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วค่อนข้างหลากหลายนะครับที่เห็นได้ชัดเนี่ยแพคเกจจิ้งเขาค่อนข้างสวยด้วย เนี่ยอย่างดู นะครับ ตรงนี้ขอดูแวะ คือปกติถ้าเราไปประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเสร็จแบรนด์ญี่ปุ่น ใช่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบรนด์แบบจากสหรัฐอเมริกา พวกมันฝรั่งทอด แต่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นโลเคอล ถ้าสมมติเราดูในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเราไปลาวเราไปพม่าเราไปเขมรเราได้เห็นสินค้าไทยวางขายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาใช้สินค้าไทยในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะ อาจจะมีหลากหลายเหตุผลด้วยการที่ทำให้ทุกวันนี้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งหนึ่งเหตุผลก็คือการที่เขาอาจจะยังไม่ได้มีcapability นะครับในการที่จะมาผลิตสินค้าเหล่านี้เพียงพอนะครับจะทำให้สินค้าไทยสามารถเข้าตลาดได้ง่ายนะครับแต่พอเรามองกลับมาที่อินโดนีเซียนะครับประเทศอินโดนีเซียมีความเป็น characteristic ที่สำคัญนิดนึงที่ว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศแห่ง production อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสินค้าของเขาเองนะครับซึ่งสินค้าบางอย่างของเขาเนี่ยนะครับคุณภาพดีมากแล้วก็สามารถผลิตได้ถูกกับเราด้วยซ้ำ นี่คุณชาร์ตผมเจอของฝากและของดีโกบิโก้ ใช่แล้วตอนนี้กำลังฮิตมากขนาดผมดูซีรีส์เกาหลีนี่ยังเห็นโกบิโก้ในซีรีส์เกาหลีเลยนะ เหรอคือคนเกาหลีก็ฮิตเหรอ ฮิตเลยครับตอนนี้ นี่ผมเพิ่งรู้ว่าโกบิโก้เป็นของอินโดเป็นของอินโดฮะ ของอินโดเลยครับ นี่ number one coffee hard candy ผมกินตั้งแต่เด็ก แย่งพ่อกินตอนขับรถ เป็นของฝากได้เลยครับอย่างนี้ ถ้าเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะเห็นแบรนด์อินโดนีเซียเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ คือ local player แข็งแกร่ง เพราะว่ารัฐบาลเขาเนี่ยค่อนข้างปกป้องผู้เล่นของเขา ผมจะพูดภาพใหญ่นิดนึงก็คือพูดภาพของรัฐบาล มุมมองผมเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจไม่สามารถเดินหน้าได้ ถ้าเกิดว่าการเมืองไม่แก้ไขก่อน ผมคิดว่าเราจะเข้ามาได้ก็ต้องทำความเข้าใจประเทศนี้ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับเลยอยากให้อาจารย์เล่าในมุมอาจารย์ก่อนว่า ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจสังคมของอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะเป็นยุคสมัยใหม่ก็ได้นะครับเขามีที่มาที่ไปอย่างไรจนกลายเป็นเรียกว่าจุดสนใจมากของโลกในปัจจุบันนี้ อินโดนีเซียเจอพร้อมๆกับประเทศไทย Asian Financial Crisis ปี 1997 คนไทยอาจจะเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมครับเขาเจอพอๆกับเรา แล้วหลังจากนั้นการเมืองเขาก็เละเทะเลยปี 1998 ไล่ซูฮาโตผู้นำเผด็จการออกไป แล้วเสร็จแล้วเขาเริ่มต้นกระบวนการปฏิรูปการเมือง ซึ่งพอหลังจากซูฮาโตลาออกเนี่ยเขาก็เข้ายุคที่เขาเรียกว่า reformation ก็ทำให้อินโดนีเซียมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น มีความโปร่งใสมากขึ้นในเรื่อง governance นะฮะจนกระทั่งมาถึงยุคของประธานาธิบดีโจโควีเมื่อปี 2014 นะฮะพอโจโควีเข้ามารับหน้าที่เนี่ยเขามีการตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะให้ประเทศเขาพัฒนาตั้งเป้าหมายว่าปี 2045 จะให้ถึงเป้าหมายนั้น เป็นประเทศพัฒนาแล้วเลย พัฒนาแล้ว GDP ต่อหัวของอินโดนีเซียประมาณ 5,000 ดอลลาร์เป้าหมายเขาคือให้ไปถึง 29,000 ก็เป็นเป้าหมายที่ ambitious มากเลยนะฮะ ตลอด 10 ปีของเขาเนี่ยเขามีโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน 521 โครงการ แล้วใน 521 โครงการเนี่ยมันคือสนามบินใหม่ 27 แห่ง มันคือเส้นทางรถไฟใหม่ 25 สาย บวก 1 สายที่เป็นความเร็วสูงใช่ไหมครับ จากจาการ์ตาไปบันดุง บวกกับเมืองหลวงใหม่อีก 1 เมือง อีบูโคตานุสันธารา เพราะฉะนั้นโจโควิโดโดก็เป็น Man of Infrastructures ลงทุนในจุดแข็งของอินโดนีเซีย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปทำนโยบายเศรษฐกิจอย่างเช่นนโยบายเศรษฐกิจ downstreaming
อย่าขุดสินแร่ไปขาย แต่ให้ตั้งการทำอุตสาหกรรมต่อเนื่องให้เกิดขึ้นในประเทศ เขาก็ดึงดูดการลงทุนโดยเฉพาะจากประเทศจีนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยดึงดูดเข้ามาแล้วมาสร้าง Ecosystem หรือว่า Supply Chain ใหม่ Value Chain ใหม่ให้เกิดขึ้นในประเทศ มันก็เกิดกำลังซื้อใหม่ๆ เกิดการจ้างงานใหม่ๆ เกิดการเพิ่ม Value แล้วสิ่งเหล่านั้นก็สามารถเอามาใช้ในประเทศได้ด้วย คือที่นี่เขามีการมอนิเตอร์ตลอดว่าผู้ประกอบการเขาจะได้รับผลกระทบจากการลงทุนการแข่งขันของต่างประเทศหรือเปล่า ตอนนั้นเคยมีกรณีของ TikTok เข้ามา TikTok ก็พยายามเข้ามาตีตลาดแล้วก็ทำให้พวก SME ที่นี่ได้รับผลกระทบจนกระทั่งมีการมาเจรจาใหม่ก็ TikTok ต้องยอมมาลงทุนเป็น joint venture กับของอินโดนีเซียถึงจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ผู้ประกอบการต้องตั้งผมว่ามี 3 อย่างเท่านั้นเองเป็นโจทย์ที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าเป็นภาพใหญ่เนาะแต่ละเซกเตอร์ต้องไปดูแลรายละเอียดของตัวเองนะครับอันแรกก็คือสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็น 2 คือสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นและสิ่งที่เขากำลังต้องการอันที่ 3 ซึ่งผมว่าอันนี้ถ้าประเทศนี้ไม่มีไม่ได้เลยก็คือพาร์ทเนอร์คุณต้องจับมือกับ local player ต้องพยายามหาพาร์ทเนอร์ที่ทำให้รัฐบาลเขามองว่าคุณมาสร้างอีโคซิสเต็มที่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆครับ ผมว่าคุยมาทั้งหมดเราพอเห็นอินไซต์เห็นโอกาส อยากจะมาแล้วครับ อยากจะมาบุกบ้างแล้วคำแนะนำหรือกลยุทธ์ในการมาที่นี่ควรจะเป็นยังไงบ้างครับ จริงๆ แล้วการทำธุรกิจในอินโดนีเซียครับอยากให้ยึดหลัก 3P นะครับ P แรกก็คือในเรื่องของตัว Product สินค้าที่เราต้องการเอามาขายเนี่ยคืออะไร ก็ตอนนี้จริงๆที่กำลังบูมมีอยู่ประมาณ2เซกเตอร์ถ้าเป็นสินค้าไทยนะครับอย่างแรกเลยแน่นอนก็คือในเรื่องของตัว Food Beverage Hi, I'm Anderson, co-founder and CEO of Ajaib. Hi, I'm Yada. I'm also co-founder and I handle product at Ajaib. Ajaib is a consumer fintech company that serves millions of Indonesians, young Indonesians. So what actually sold us on the opportunity is when we started talking to customers. Okay. When we started talking to the actual young people. What kind of financial relationship do you want to have with your stockbroker or with a platform? And they overwhelmingly tell us they want a relationship that is fully online, digital native. They don't want to talk to a human. They just want to interact on their phones like they do when they chat with their friends. And we said, there's a chance that we can succeed. Wow. So to give the audience some context, could you please describe the spending habits here or consumer behavior? How do they think about Thai product or Thai brands? You know what? It's very interesting. I think that I still remember about 2 years ago, maybe Thai brands, Thai products aren't really talked about. But now it's very much center stage. People like it. And I think the change is because Netflix brought in a lot of Thai music and also Thai films and TV shows. Also GTH movie. GTH movie. Yes. Lan Ma and a few other. They actually licensed P-Mark to be made in the Indonesian version. Okay. Yeah. And Thai music, Thai Exactly. films. Yeah, so I think that this is an example of how the young people in Indonesia is very optimistic. They're very global-minded. They would accept and be ready to take on global cultures that comes in for Thailand, for Japanese, for Korean. It's a very young segment of the market that's very willing and ready to go and take on these new influences from abroad. เห็นไหมคะบอกแล้ว นี่ เขาชอบอาหารไทยนะ ภาษาอินโดอ่านว่ามูกระทะมูกระทะเฮ้ยเขากินหมูด้วยเหรอ แถวนี้มีหมูหลายร้านเลย อ๋อมันก็คือสังคมแบบ diverse มากตอนนี้ก็อินเตอร์ไม่ได้อินโดขนาดนั้น แถวนี้อินเตอร์ค่ะแถวนี้อินเตอร์มา อ๋อนี่มีเขียนภาษาไทยด้วยบาร์บีคิวไทยแล้วหม้อไฟมา สวัสดียินดีต้อนรับ เทลนั่นแหละ ต้องบอกว่าคนอินโดนีเซียเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามี perception ในสินค้าไทยค่อนข้างดีมากๆนะครับคือเขามองว่าสินค้าไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่มี quality สูงในราคาที่จับต้องได้นะครับเวลาคนอินโดนีเซียไปเที่ยวไทยเนี่ยก็มักจะไปซื้อขนมไทยนะครับไปซื้อเบเกอรี่ไทยโอเคละความเสียหายเป็นเรื่องปกติเวลาทำธุรกิจต่างประเทศเราก็ต้องยอมขาดทุนอยู่แล้วตอนแรกเพื่อหาก็เรียกว่าช่วง2ช่วงแรกเราไปเจ็บตัวก่อนเพื่อหาประสบการณ์จนวันหนึ่งผมไปซูเปอร์มาร์เก็ต
นะก็เคยไปแล้วไปเดินเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตผมไม่เห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลยจะมีไทยมิลค์ทีขายในเจสเปย์เขาด้วยหรือขวดไทยมิลค์ทีที่นำเข้าซึ่งขายราคาแพงมากเลยผมก็เอ๊ะทำไมเขาขายไทยมิลค์ทีเขาบอกมาว่าคนอินโดนีเซียชอบไทยมิลค์ทีของไทยเวลาเข้ามาเมืองไทยเขาจะซื้อซาเช่ไทยมิลค์ทีกลับบ้านเราไม่เคยมีข้อมูลแนวคิดนี้เลยแล้วเราก็ไปเจออีกอันหนึ่งเคยมีแบรนด์ท้องถิ่นอันหนึ่งเริ่มเปิดร้านคีออสไทยมิลค์ทีขายดีมากเลยเอ๊ะผมว่ามันใช่แล้วทำไมถึงใช่ไหมคืออิชิตันในอินโดนีเซียคนรับรู้แล้วกันเรามาจากไทยหนังโฆษณาเรื่องแรกที่เราออนแอร์นะเคยผมนั่งเรือเจออุปสรรคกว่าจะไปถึงอินโดนีเซียเมื่อภาพนี้เขาจำเลยอิชิตันมาจากไทยแลนด์ครับ งั้นเราเริ่มเลยขายไทยมิลค์ทีเป็นโปรดักที่เราสามารถทำได้แล้วเราได้เปรียบ Ichitan ganti packaging biar kamu beli lebih sering. Sah enaknya. เราจะเห็นว่าสินค้าไทยหลากหลายสินค้าที่ขายอยู่ในอินโดนีเซียนะครับบางอย่างเราไม่เห็นว่ามีขายที่เมืองไทยแต่เป็นสินค้าที่ localize มาเรียบร้อยให้ทำขายเฉพาะในอินโดนีเซียซึ่งเหมาะกับคนอินโดนีเซียนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องมองหาดูว่าสินค้าของเราเนี่ยครับเหมาะกับตลาดหรือเปล่าเราต้อง localize หรือเปล่าเพื่อให้เหมาะกับตลาดของอินโดนีเซีย P ที่ 2 ก็คือ placeเนื่องจากอินโดนีเซียมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มีเกาะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความหลากหลายในแต่ละเกาะในเรื่องของความชอบแล้วก็ preference ต่างๆ P ตัวนี้เป็น P ที่สำคัญมากๆอย่างแรกเราจะต้องมองมาที่ตัวเองก่อนนะครับว่าเรามี capability มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของเงินทุนนะครับในเรื่องของกำลังคนแล้วก็ในเรื่องของ network นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่ามาอินโดนีเซียแล้วต้องมาขายทุกเกาะเลยตั้งแต่แรกแต่เราอาจจะเลือกเกาะ1เกาะหรือว่า area 1 area ที่เราคิดว่าเหมาะกับสินค้าของเราก็ได้นะครับภาษาไทยต้องใช้ก็ว่าคุณเขาบอกว่าป่าล้อมเมืองใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ใช่ป่าล้อมเมืองคือเรากินทีละเมืองนี่อันนี้น่าจะดังที่สุดของเขาเป็นเหมือนมาม่าของเขาใช่เลยครับอินโดมีก็เป็นแบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนะครับจริงๆเนี่ยเขาเติบโตไปในระดับ global เหมือนกันนะครับไปเปิดโรงงานนะครับไปขยายการค้าขายในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกผมชอบเขามากๆก็คือเขาจะมีรสชาติเยอะมากนะครับแล้วบางทีเนี่ยเขาจะ localize ตามเกาะนะครับเช่นอันนี้ครับอาจจะเป็นแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับบางทีเขาจะมีคอลแลบกับเมืองนู้นเมืองนี้นะครับทำเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นรสชาติ local ขึ้นมาผมเข้าใจว่าแต่ละเกาะก็อาจจะมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันหรือเปล่าต่างกันเลยสูเกาะฝั่งนี้ไม่ชอบหวานเนี่ยเราจะเอารสชาติหวานไปขายเขาเราก็จะเป็นคนเสียเปรียบสูตอนนี้เราเลือก12ทำเลหรือ12เกาะหรือ12เมืองที่เราเน้นที่เหลือเราก็ค่อยๆไปเพราะเราไม่มีปัญญาส่งไปทุกเกาะเรายังไม่ได้มียอดขายเยอะขนาดที่จะแยกเกาะแต่เราเริ่มไปกินเกาะไปหาอะไรได้จากเกาะว่าตรงไหนที่ชอบโปรดักต์เราเนี่ยแสดงว่าอีกเกาะหนึ่งหรืออีกมือหนึ่งไม่ชอบรสชาติของเรายังไม่แตะเดี๋ยวเราว่างก่อนทำเกาะนี้ให้ประสบความสำเร็จเมืองนี้ให้สำเร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเมืองนี้ค่อยๆไปแต่ไม่ต้องห่วงนะครับที่ผมพูดว่าเมืองเคยเมืองหนึ่งถ้าคุณขายดีนะยอดขายก็เยอะอยู่แล้วคือเหมือนเกาะเขาเหมือนประเทศนึงP ตัวที่3นะครับก็คือมาจากคำว่า partner นะครับคีย์หลักสำคัญที่สุดของการทำธุรกิจในอินโดนีเซียคนที่ทำธุรกิจในอินโดนีเซียนะครับเขาจะมีศัพท์พิเศษศัพท์หนึ่งที่เขาคุยกันโดยทั่วไปก็คือการใช้คำว่า local hero นะครับเวลาเราทำธุรกิจในอินโดนีเซียนะครับเราควรที่จะต้องหา local hero ของพื้นที่นั้นๆที่เราไปลงทุนให้เจอให้ได้หมายความว่าการทำธุรกิจในอินโดนีเซียจะค่อนข้างแตกต่างจากประเทศอื่นนิดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณเคนไปลงทุนในเมืองไทยนะครับคุณเคนมีสินค้าหนึ่งคุณเคนอาจจะหาดิสติบิวเตอร์1เจ้าแล้วก็สามารถ cover ได้ทั้งประเทศไทยจริงเพราะว่าโลจิสติกอะไรทุกอย่างเราดีทั้งหมดเลยนะครับแต่อินโดนีเซียนะครับก็จะมีความหลากหลายขึ้นมาอีกหน่อยบริษัทไทยหลายบริษัทนะครับมีดิสติบิวเตอร์ถึง10เจ้าก็มี10เจ้านะครับในกรณีที่ cover ทั้งอินโดนีเซียเลยนะครับผมเข้าใจว่าสเต็ปแรกของคุณตันคือคุยกับพาร์ทเนอร์ก่อนใช่หาพาร์ทเนอร์ก่อนซึ่งหายังไงครับในวันนั้นตอนนั้นเราคุยหลายเจ้านะแล้วสุดท้ายผมเจอปักโจโกะหรือว่าบริษัทอัลฟามานะครับหุ้นส่วนเขาเคยมีซูมิชิซึ่งเขามี 20,000 สาขาแล้วอัลฟามาร์ทเป็นเหมือนกับร้านสะดวกซื้ออันดับต้นๆของอินโดอันดับหนึ่งที่นั่นก็จะมีอัลฟามาร์ทกับอินโดมาร์ทสองเจ้านี่เท่ากับ 80% ของ market share modern trade เรามีอยู่ที่อัลฟามาร์ทอินโดมาร์ทก็ต้องมีเพราะว่าเขาแข่งกันเราก็เจอปัญหาหลายอย่างที่แบบสมมติวัตถุดิบบางส่วนที่เราจะนำเข้าไปเรามีฮาลาลแต่วัตถุดิบของเราไม่มีฮาลาล
ของอินโดนีเซียมันก็ทำให้โปรดักต์เราไม่สามารถส่งไปได้เหมือนกันเนี่ยผมว่าถ้าเราจะไปต่างประเทศเราควรจะมีพาร์ทเนอร์ที่ท้องถิ่นที่แข็งแรงแล้วก็สามารถช่วยงานเราส่วนที่เราไม่รู้จักนะนี่ผมเจอแล้วเราไปสัมภาษณ์มาแล้วคุณตันอิชิตันแต่ว่าเขามาที่นี่เขาไม่ได้ทำชาเขียวนะฮะเพราะว่าเขาทำแล้วมันเจ๋งเขาบอกนี่ไทยมิลทีไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยสวยมากใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากครับตะการตามากด้วยนี่เราอยู่ที่มัสยิดใช่ครับอิสติกัลก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียโอ้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นที่คนอินโดนีเซียคนจาการ์ตามาทำพิธีกรรมมาละหมาดกันที่นี่ใช่เลยครับก็นี่คือเขาเริ่มแล้วใช่ครับกำลังเรียกให้คนเข้าไปละหมาดครับก็ถือเวลาตรงเวลาพอดีคือพูดถึงเรื่องของพาร์ทเนอร์ครับพอแปลเป็นไทยก็คือพันธมิตรในการทำธุรกิจนะแต่จริงๆแล้วพอเรามองไปข้างหลังครับมันเหมือนกับเป็นการแต่งงานย่อมๆเลยนะครับเพราะว่าคนนี้เราจะต้องทำธุรกิจไปด้วยเราต้องเติบโตไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาพาร์ทเนอร์ที่มีในสิ่งที่เราไม่มีในกรุงศรีนะครับเราก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่ากรุงศรีอาเซียนลิงก์นะครับโดยเรามีคอนเซปต์ว่า Go ASEAN with กรุงศรีก็คือเราจะพาลูกค้ากรุงศรีนะครับไปเติบโตในอาเซียนด้วยกันโดยสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามทำเป็น one stop service ในการขยายธุรกิจไปอาเซียนสำหรับลูกค้านะครับเริ่มตั้งแต่การให้ advice ลูกค้านะครับว่า market situation เป็นยังไงบ้างนะครับเทรนด์เป็นยังไงบ้างนะครับและลูกค้าเนี่ยควรที่จะไปในรูปแบบไหนแล้วก็ท้ายสุดเลยซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของกรุงศรีนะครับคือการหา trusted partner ให้กับลูกค้าหรือว่าพาร์ทเนอร์ที่มีความน่าเชื่อถือมีศักยภาพนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงที่จะช่วยลูกค้าเราขยายธุรกิจไปในประเทศนั้นได้อย่างมั่นคงครับแล้วตอนทำชาไทยนี่คือขายดีทันทีเลยคือมาถูกทางเหมือนแป๊บเดียวเราก็ยอดขายมาแล้วก็เคยพลิกจากขาดทุนมาเป็นกำไรแล้วก็ต่อเนื่องมายอดขายขึ้นมาเรื่อยๆครับถึงวันนี้อย่างวันนี้เราก็เป็นอันดับหนึ่งป่ะครับอันดับหนึ่งแล้วถ้าเป็นชาไทยนะครับปราโบโว ซูเบนโตขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียพร้อมกับโจทย์ที่ท้าทายจากอดีตผู้นำ2 สมัยอย่างโจโกวีไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เขาจะต้องสานต่ออย่างการย้ายเมืองหลวงหรือว่าความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนถ้าอยากมาสัมผัสร่องรอยทางอารยธรรมของเมืองจาการ์ตาก็ต้องมาที่ย่านแห่งนี้นะครับเขาเรียกว่าโกตาตูอาโกตาแปลว่าเมืองตูอาแปลว่าเก่าหรือแก่ก็คือย่านเมืองเก่านั่นเองนะครับซึ่งย่านเมืองเก่าแห่งนี้มีอิทธิพลของการล่าอาณานิคมนั่นก็คือดัชนั่นเองหรือว่าเนเธอร์แลนด์อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าอินโดนีเซียนี่ถือว่าเป็นเมืองขึ้นของดัชเนี่ยกว่า300 ปีเลยเพราะฉะนั้นร่องรอยทางวัฒนธรรมทางการค้าก็จะมีให้เห็นรวมทั้งสถาปัตยกรรมต่างๆด้วยวันนี้วันอาทิตย์นะคนก็มาเที่ยวแต่ว่าเอาเข้าจริงไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่าไหร่เมืองจาการ์ตามันก็ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวครับมันเป็นเมืองการค้าเป็นเมืองหลวงเนาะซึ่งเดี๋ยวเขากำลังจะย้ายเมืองหลวงแล้วด้วยก็ใช้เวลาหลาย10 ปีอยู่กว่าจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งานหนึ่งครับเป็นงาน Business Matching มีหน่วยงานภาครัฐจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องของประเทศอินโดนีเซียแล้วก็มีพาร์ทเนอร์ของธนาคารกรุงศรีก็คือธนาคารดานามอนของอินโดนีเซียนั่นเองครับรวมไปถึงยังมี MUFG หนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินชั้นนำระดับโลก
จะมาพูดคุยกันครับว่าเราจะหาทางสร้างความร่วมมือหรือมีโอกาสอะไรบ้างรวมไปถึงเขาอยากจะลงทุนในมุมไหนแมทช์ตรงไหนเป็นพิเศษครับ We have some Thai insurance company connect their service with the startups. So hopefully, I think first of all, could you introduce yourself a little bit and walk us through your career journey? What do you do now? Okay, first of all, thank you so much for your coming to Indonesia, to Jakarta, to the Ministry of Communication and Digital. So I'm the Director for Digital Economy, the Ministry of Communication and Digital, and in particular, we are focusing on building the ecosystem of digital economy in Indonesia. With the transition from president, so how has it changed in terms of policy, especially digital economy? Many countries already consider digital transformation like a game changer to increase our economic growth, and secondly also to build the welfare to our society. We have to invest on human capital because this is the whole asset to change and to make our society better. ผมคิดว่ามันต่อเนื่องกันนะครับจากยุคของโจโควิโดโดมาสู่ยุคของพราโบโว Ketua Perhimpunan Mahasiswa พราโบโวเปลี่ยนมาลงทุนในเรื่องของ Human Capital แทนทำให้คนอินโดนีเซียที่เป็นเด็กนักเรียนมีข้าวกินอินโดนีเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ซัฟเฟอร์มากจากเรื่องของการกระจายรายได้คนรวยที่เนี่ยรวยมหารวยอ่ะในขณะที่คนจนจำนวนหนึ่งเลยเนี่ยไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดถ้าเด็กที่ไปโรงเรียนได้กินข้าวที่โรงเรียนที่มีสารอาหารครบ5หมู่อย่างน้อย1มื้อเนี่ยไอเด็กคนนี้โอ้โหภาวะโภชนาการมันดีขึ้นมาทันทีถูกต้องไหมก็ไอเด็กพวกนี้ในอนาคตมันก็จะกลายเป็นกำลังแรงงานที่มีประสิทธิภาพถูกต้องไหมครับถัดจากเรื่องอาหารกลางวันเสร็จเด็กท้องอิ่มละทำอะไรต่อ School Renovation ครับทำเรื่องพัฒนาโครงสร้างของโรงเรียนทำยังไงให้ห้องเรียนมันทันสมัยใช่ไหมครับต่อจากนั้นบอกว่าเฮ้ยถ้าเด็กมันมีกินละคนในหมู่บ้านต้องมีกินด้วยเพราะฉะนั้นก็ทำ Village Food Reserve เห็นไหมฮะมันเป็นเรื่องคนหมดเลยนี่คือจุดเปลี่ยนซึ่งผมคิดว่าสำหรับประเทศที่มีประชากร280ล้านใน Medium Term ใน Long Term อ่ะมันจะยิ่งเกิดการปันผลประชากรและจะทำให้เขาไปได้ไกลขึ้นโดยรวมของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า Prabowo-nomics ที่เขามีธีมสำคัญมากๆคือการ protecting all Indonesian ยกระดับสวัสดิการต่างๆให้คนอินโดนีเซียเข้าถึงได้อย่างง่ายและเข้าถึงได้ทุกคนลิมิตการส่งออกสินค้านะครับแล้วก็โปรโมทในเรื่องของ downstreaming ก็คือหมายความว่าเชิญชวนแล้วก็แนะนำให้ธุรกิจต่อ supply chain มาทำธุรกิจใน supply chain ในอินโดนีเซียแทนโดยมีการให้สวัสดิการมีการให้ privilege อะไรต่างๆในการลงทุน cover ไปถึง startup นะครับซึ่ง startup ecosystem เป็นสิ่งอะไรที่รัฐบาลอินโดนีเซียให้ความสำคัญมากๆแล้วก็ลงทุนมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยอินโดนีเซียมียูนิคอร์นอยู่ประมาณ10 กว่าบริษัทนะครับแล้วก็เขาก็พยายามที่จะ build startup นะครับที่มีอยู่ 6,000 กว่าบริษัทในอินโดนีเซียนะครับให้เติบโตเป็นยูนิคอร์นได้มากยิ่งขึ้น I do hope in the next 5 years but we already have a plan actually. This is a national plan. In the beginning, the contribution of digital economy to our GDP is around 5%, only 5%. But we have a plan until 2045, this is 20 years ahead. Our contribution from the digital economy will be reached around 20%. Wow. From the GDP. 4 times. Yes. ผมยังมองว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่มีโอกาสมีศักยภาพที่จะเติบโตอีกเยอะนะฮะแน่นอนกฎระเบียบปัญหาที่นี่มันยังมีอยู่แต่เขาก็พยายามที่จะแก้ไขที่นี่ก็มีเพื่อนๆรุ่นพี่เข้ามาบุกเบิกไว้ให้เยอะแล้วนะเขาก็พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ให้แต่จริงๆผมแนะนำทุกคนอย่ามาหาประสบการณ์แบบผมนะ อย่าเจ็บแบบคุณดันคุณควรจะเข้าใจครึ่งหนึ่งก่อนนะเจ็บตัวนิดหน่อยไม่เป็นไรอย่าเจ็บตัวผมเพียงแต่ว่า
ถ้าบอกว่าแนะนำแล้วกันเนาะในฐานะผมเจ็บตัวมาก่อนนะครับ เคยอย่ามองว่าเอ๊ะทำรีเสิร์ชอย่างเดียว กินข้าวกับเขานะอยู่กับเขาจริง ๆ แล้วเข้าใจเราเข้าใจจากเขาจริง ๆ โอกาสที่เราจะเจ็บตัวก็ลดลง จริงๆแล้วในแต่ละประเทศในอาเซียนนะครับก็มีความยากความง่ายต่างกันนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้ผู้ประกอบการท้อใจนะครับพอเราเจอความยากของแต่ละประเทศนะครับแต่ให้เรามองว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆด่านทดสอบนะครับซึ่งแน่นอนเมื่อเวลาเราผ่านด่านนั้นได้นะครับมันมีรีวอร์ดกลับมาที่ค่อนข้างสูงประเทศอินโดนีเซียครับเป็นประเทศที่มีโอกาสมากมายที่เราสามารถที่จะมาคว้าได้ไม่ว่าจะเป็นการเอาสินค้าเข้ามาขายหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่มากมายแล้วก็เราสามารถที่จะมาโคอินเวสต์กับคนอินโดนีเซียด้วยกันการทำธุรกิจแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่กดดันเกินไปและทำให้เราสามารถเติบโตธุรกิจไปด้วยกันไปกับพาร์ทเนอร์เราซึ่งมันสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลอินโดนีเซียต้องการก็คือการลงทุนแล้วก็ดึงธุรกิจดึงคนโลคอลอินโดนีเซียเติบโตไปด้วยกันผมว่าประเทศไทยไม่ควรจะมองข้ามประเทศอินโดนีเซียเลยที่สำคัญที่สุดคือเขาต้อนรับเรามากนะครับเขาค่อนข้าง appreciate ชื่นชมประเทศไทยมากแต่ว่าคนไทยเองอาจจะมีมุมมองที่ไม่เท่ากันกับอินโดนีเซียซึ่งเท่าที่ผมอยู่มา4วัน5วันเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามุมมองผมเปลี่ยนไปแล้วผมก็ชื่นชมประเทศอินโดนีเซียมากยิ่งขึ้นแล้วก็คิดว่าเราน่าจะเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันได้เขาบอกว่ามันเป็น Habitat Park เหมือนมีสัตว์อยู่ข้างในแล้วก็มีอาหารมีขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่หมูเด้งควรจะเอาโมเดลนี้ไปทำนะผมเจ็บตัวมาก่อนนะครับเคยอย่ามองว่าเอ๊ะทำรีเสิร์ชอย่างเดียวสมมุติวันนี้ด้วยกันผมจะไปประเทศหนึ่งถ้าผมเลือกได้ผมไม่ไปเองผมจะต้องเอาคนที่แบบเคนแต่งงานยังสมมตินะยังไม่แต่งงานใช่ไหมมีลูกยังไม่มีใช่ไหมเอาให้เคนไปอยู่อินโดนีเซีย2 ปีก่อนต้องให้คนโสดไปเหรอฮะต้องสดด้วยถ้าไม่สดมันอยู่ไม่ได้มันต้องเมียอยู่ที่บ้านลูกเรียกร้องกลับมาทุกวันเลยใช่ไหมสมมติเคนไปแล้วได้คนอินโดนีเซียเป็นภรรยาใช่ไหมทีนี้รู้จักอินโดนีเซียแท้ๆเลยใช่ไหมมันมีผลกับยอดขายเลยสินค้าของเราดูก็รู้ว่าอร่อยมันเป็นซอสสเต็กแบบถั่วอะไรงั้นใช่ไหมอะไรแกะอร่อยเลยเป็นแกะสเต๊ะที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยกินเจ้าหนึ่งเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะแล้วคุณชายก็มากินที่นี่บ่อยใช่นี่น้ำจับผมเลย